เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นแล้วนะครับกับเครื่องพิมพ์3มิติมันคือเครื่องจักรที่สามารถเปลี่ยนแปลงแบบจำลองแบบดิจิทัลให้กลายเป็นวัตถุจริงได้โดยใช้วิธีสร้างทีละชั้นแทนที่จะตัดหรือเจาะวัสดุออกเหมือนการผลิตแบบดั้งเดิมหลักการทำงานคือเครื่องจะอ่านไฟล์ที่ออกแบบจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ค่อยวางวัสดุเช่นพลาสติกหรือเรซินหรือแม้กระทั่งส่วนผสมอาหารลงไปทีละชั้นจนเกิดเป็นรูปร่างสมบูรณ์ความน่าสนใจของเครื่องพิมพ์3มิติคือความยืดหยุ่นและความเป็นสากลเครื่องเดียวกันสามารถผลิตได้ทั้งของเล่นชิ้นส่วนเครื่องบินอวัยวะเทียมหรือแม้แต่ช็อกโกแลตในรูปทรงที่คุณออกแบบเองกล่าวได้ว่าเครื่องพิมพ์3มิติเป็นสะพานเชื่อมระหว่างจินตนาการและความจริงที่ทำให้ไอเดียคอมพิวเตอร์กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแม้หลายคนจะคิดว่าเครื่องพิมพ์3มิติเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานแต่จริงๆแล้วรากฐานของมันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปี 1980 โดยมีนักวิจัยผู้บุกเบิกอย่างดร. ฮิเดโอะ คุรามะจากประเทศญี่ปุ่นที่คิดค้นการใช้เรซินเหลวแข็งตัวด้วยแสง UV เพื่อสร้างต้นแบบอย่างรวดเร็วแม้เขาจะไม่ได้สานต่อสิทธิบัตรจนสมบูรณ์แต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของวงการต่อมาในปี 1984 ชักฮอลล์ได้พัฒนาระบบ Stereolithography และจดสิทธิบัตรสำเร็จพร้อมสร้างไฟล์มาตรฐาน .stl ที่ยังใช้กันทั่วโลกจนถึงปัจจุบันขณะที่สกอตต์ ครัมป์ในปี 1988 ได้คิดค้นระบบ Fuse Deposition Modeling จากการทดลองทำของเล่นให้ลูกสาวซึ่งกลายเป็นเทคโนโลยีที่แพร่หลายที่สุดในปัจจุบันและนำไปสู่การก่อตั้งบริษัท Stratasys จุดเหล่านี้คือรากฐานที่ทำให้เครื่องพิมพ์3มิติจากห้องทดลองสู่การใช้งานจริงในอุตสาหกรรมแต่ทำไมเพิ่งมาดังตอนยุคหลังๆนี้ในช่วงปี 1990 ถึง 2009 เทคโนโลยีเครื่องพิมพ์3มิติถูกจำกัดด้วยสิทธิบัตรที่มีราคาสูงทำให้เครื่องพิมพ์ราคาหลักล้านบาทและเข้าถึงได้เฉพาะบริษัทใหญ่ๆแต่เมื่อสิทธิบัตรหลักของระบบ FDM หมดอายุลงในปี 2009 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันทีโครงการ RepRap ที่เป็น Open Source ทำให้หลายๆคนก็สามารถสร้างเครื่องพิมพ์3มิติที่ผลิตชิ้นส่วนของตัวเองได้เกิดการปฏิวัติโต๊ะทำงานจากบริษัทหน้าใหม่อย่าง MakerBot, Creality และ Bamboo Labที่ทำให้ราคาเครื่องพิมพ์ลดลงเหลือเพียงหลักพันถึงหลักหมื่นบาทนอกจากนี้ยังเกิดชุมชนผู้สร้างและแชร์ไฟล์โมเดลฟรีบนแพลตฟอร์มอย่าง Thingiverse และ Printables ทำให้คนทั่วไปสามารถผลิตอะไรก็ได้เองเพียงแค่กดดาวน์โหลดและนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การพิมพ์3มิติกลายเป็นเทคโนโลยีที่แพร่หลายไปทั่วโลกวัสดุประสิทธิภาพสูงแม้พลาสติกทั่วไปอย่าง PLA จะเหมาะกับงานต้นแบบหรือใช้กับของเล็กๆแต่สำหรับงานที่ต้องการความแข็งแรงเช่นโครงโดรนหรือชิ้นส่วนยานยนต์วัสดุขั้นสูงอย่างคาร์บอนไฟเบอร์จึงเข้ามามีบทบาทChopped Carbon Fiber คือการผสมเส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์ลงในพลาสติกเช่นไนลอนหรือ ABS เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและให้ผิวสัมผัสแบบด้านที่ดูพรีเมียมแต่สิ่งที่พลิกโฉมจริงๆคือ Continuous Carbon Fiber ที่ใช้เส้นใยคาร์บอนต่อเนื่องวางไปตามโครงสร้างชิ้นงานทำให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงเทียบเท่าอลูมิเนียม 6061 แต่เบากว่ามากเครื่องพิมพ์เฉพาะทางอย่าง Markforged จึงถูกใช้งานวิศวกรรมขั้นสูงตั้งแต่โครงสร้างโดรนรวมไปถึงชิ้นส่วนในรถยนต์ที่ต้องทนแรงสั่นสะเทือนสูงแต่เครื่องพิมพ์3มิติไม่ได้เพียงแต่พิมพ์ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆได้เท่านั้นแต่มันสามารถพิมพ์อาหารได้ด้วยครับการพิมพ์อาหาร3มิติเริ่มจากการสร้างช็อกโกแลตรูปทรงแปลกตาแต่ปัจจุบันได้พัฒนาไปสู่การปฏิวัติด้านโภชนาการและอาหารทางเลือกบริษัทอย่าง Redefine Meat ใช้การพิมพ์3มิติเพื่อจำลองโครงสร้างซับซ้อนของเนื้อวัวโดยการฉีดชั้นของไขมันพืชและโปรตีนจากถั่วและน้ำจากบีทรูทเพื่อเลียนแบบเลือดทำให้ได้สเต็กที่มีลายไขมันและสัมผัสการเคี้ยวเหมือนเนื้อจริงๆซึ่งวิธีการผลิตอาหารแบบเดิมไม่สามารถทำได้อีกทั้งในอนาคตเครื่องพิมพ์อาหารอาจเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่สวมใส่เช่นสมาร์ทวอทช์เพื่อวิเคราะห์อาหารที่ร่างกายต้องการและพิมพ์อาหารที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคลได้ทันทีการพิมพ์3มิติไม่ได้หยุดอยู่แค่การผลิตของเล่นหรือชิ้นส่วนเล็กๆแต่กำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหามวลมนุษยชาติหนึ่งในความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นคือ Bioprinting ที่ใช้หมึกชีวภาพจากเซลล์ที่มีชีวิตเพื่อสร้างเนื้อเยื่อและอวัยวะปัจจุบันสามารถพิมพ์ใบหูและผิวหนังสำหรับผู้ป่วยแผลใหม่ได้แล้วและเป้าหมายสูงสุดคือการพิมพ์หัวใจไตและตับที่ใช้งานได้จริงโดยใช้ DNA ของผู้ป่วยเองเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนอวัยวะบริจาคและการปฏิเสธการปลูกถ่ายขณะเดียวกันในด้านการก่อสร้างมีการใช้เครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่ฉีดคอนกรีตเพื่อสร้างบ้านทั้งหลัง
ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งช่วยแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยราคาสูง และบ้านพักฉุกเฉินหลังภัยพิบัติ ส่วนในอวกาศ NASA กำลังพัฒนาเครื่องพิมพ์ที่ใช้ฝุ่นดาวอังคารเป็นวัสดุหลักในการสร้างที่พักอาศัยและฐานปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่มนุษย์จะเดินทางไปถึงดาวอังคารจริงหากชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ